สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งาน Add-on Mesh Machine กันนะครับ Mesh Machine คือ Add-on ที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไข Mesh ใน Ngon Workflow โดยจะมีเครื่องมือที่น่าสนใจหลายอย่างที่ช่วยให้การปั้นของเราสนุกขึ้นนะครับ ก่อนที่ผมจะไปสอนการใช้งาน Add-on Mesh Machine นะครับ ให้เรามาที่ End Panel หลังจากลงหรือ Install ตัว Add-on ลงไปแล้วเนี่ยตัว End Panel ทางด้านขวาเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็กดไปที่ตัวนี้นะครับ Documentation หรือเอกสารนะครับออนไลน์มันก็จะ Redirect มาที่หน้าเว็บนะครับตัว Mesh Machine เนี่ยที่เขาทำเอกสารไว้ให้ก็จะมีข้อมูลต่างๆแล้วก็การใช้งานคำสั่งนะครับถ้าใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถมากดที่คำสั่งแต่ละคำสั่งได้นะครับอันดับต่อมาผมจะนำเอาไฟล์ Tutorial ขึ้นมานะครับในไฟล์ Tutorial เนี่ยผมจะสอนคำสั่ง Fill เป็นอันดับแรก Fill คือการเปลี่ยนตัว Chamfer อันนี้คือเรียกว่า Chamfer นะครับแต่ถ้าเราเพิ่ม Segment ขึ้นไปเนี่ยก็จะเรียกว่า Fillet นะครับเวลาเรา Chamfer ลงไปแล้วเนี่ยถ้าเป็น Blender ปกติเราไม่สามารถแก้ไขได้แล้วก็คือเราต้องเอาคิวขึ้นมาใหม่หรือว่าต้องมานั่งจัดเรียงใหม่นะครับแต่ว่า Mesh Machine เนี่ยสามารถใช้คำสั่ง Fill กด Y เพื่อเรียกเมนูของ Mesh Machine ขึ้นมาแล้วก็กด Fill นะครับมันก็จะทำเป็น Chamfer ให้อย่างนี้แล้วตัว Chamfer เนี่ยสามารถกด R เปลี่ยน Reverse ได้ก็จะได้เป็นทรงใหม่นะครับแล้วก็สามารถ S เพื่อ Smooth แล้วก็จะมี Tension เรากดตัว T นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์ Tension ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีขนาดนะครับกด W นะครับก็จะมีขนาดให้เลือกนะครับอันนี้คือคำสั่ง Fill นะครับต่อมาคำสั่งที่ผมจะสอนก็คือ Change Width นะครับหมายถึงว่าเราจะเปลี่ยนอย่างนี้เปลี่ยนขนาดของ Chamfer นะครับอันนี้สามารถใช้ได้กับ Chamfer อย่างเดียวถ้าเรามาใช้กับ Fillet เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเพี้ยนถ้าเราอยากจะเปลี่ยนค่าของตัว Fillet เนี่ยให้เรามาใช้คำสั่ง Refill นะครับแล้วเราก็สามารถแก้ไขได้ต่อมานะครับจะเป็นคำสั่ง Unchamfer ผมเลือกมาที่ Face Mode นะครับเลือก Face อันหนึ่งนะครับแล้วก็ Unchamfer อย่างนี้นะครับมันจะเปลี่ยนจาก Chamfer เนี่ยกลายเป็นเส้น Sharp Edge นะครับนี้นะครับเปลี่ยนหมดต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง Unbevel นะครับ Unbevel ก็คือจะใช้กับพวก Fillet นะครับที่เป็นหมุนอย่างนี้นะครับเปลี่ยนหรือเราจะมาฟิลตรงนี้ก่อนให้มันเป็น Fillet แล้วเราก็เลือกกดนะครับแล้วก็คอนโทรลค้างเลือกตามนี้นะครับแล้วก็กด Unbevel นะครับถ้าอย่างนี้มันจะเลือกให้หมดเราเลือกแค่หน้าเดียวมันจะแก้ไขให้หมดนะครับเช่นอย่างนี้ถ้า Unchamfer มันได้แค่หน้าเดียวแต่ถ้าผมทำเป็น Fillet ก่อนแล้วผมเลือกแค่นี้แค่ส่วนเดียวผม Unbevel มันจะแก้ให้หมดเลยนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับเป็นคำสั่งที่ใช้กันบ่อยของ Mesh Machine นะครับคือเราจะแก้พวกค่า Bevel ต่างๆที่ใน Blender Vanilla ไม่สามารถทำได้นะครับสำหรับคำสั่ง Change Width เราสามารถ
เอามาเล่นเพิ่มเติมได้อย่างเช่นเราแชมเฟอร์ไปตรงขอบหนึ่งแล้วเราเพิ่มedge loop นะครับมาขั้นกลางให้มันมีเป็นเฟสแบ่งเฟสมาอย่างนี้เราเลือกเฟสตรงกลางนะครับกด Y แล้วก็ change width เห็นไหมครับมันจะมีทั้งออกแล้วก็เข้านะครับผมเลือกเข้ามาอย่างนี้แล้วผมสามารถเลือกตรงแชมเฟอร์ตรงนี้เนี่ยเรากด fill ครับสร้างอะไรแปลกๆขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ผมก็กด fill ได้นะครับเรากด R เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งเห็นไหมครับมันจะกลายเป็นทรงแปลกๆแล้วเราก็จะได้ทรงที่เราไม่สามารถทำได้ง่ายๆใน Vanilla Blender นะครับอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาทำมาให้ลองฟิลอย่างนี้นะครับเราจะได้เป็นทรงแปลกๆอันดับต่อมาอันนี้คือ Flatten นะครับ Flatten ก็คือมันจะรวมเฟสหนึ่งเข้ากับอีกเฟสหนึ่งนะครับผมลองประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับสร้างอ็อบเจกต์ทรงแปลกๆขึ้นมานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานคำสั่ง flatten นะครับ flatten ผมจะเอาเฟสตรงนี้ยุบเข้ามาหาตัวนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วเราสามารถใช้ looking mouse เลื่อนโหมดได้อันนี้มันก็จะเป็นทรงอันนี้ทรงที่ผมเห็นใช้กันบ่อยนะครับถ้าเราทำใน Blender Vanilla เราอาจจะต้องใช้ Boolean Operation ในการตัดเฉียงนะครับแทนต่อมาเป็นคำสั่ง Cross Corner นะครับ Cross Corner บางทีเวลาเราแชมเฟอร์ลงไปแล้วเนี่ยถ้าใช้เซกเมนต์เดียวเนี่ยมันจะเป็นไตรนะครับเราสามารถกดมาที่เฟสโหมดกดตัวเฟสตัวนี้แล้วก็เลื่อนมาที่ Cross Corner ได้เห็นไหมครับใช้ Looking Mouse เพื่อเปลี่ยนมุมนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันมาที่ Cross Corner นะครับก็จะได้แล้วส่วนหน้านี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับให้มันเป็น Cross Corner นะครับแต่อย่าลืมนะครับเวลาเราเปลี่ยนเป็น Cross Corner แล้วเนี่ยedge loop เนี่ยมันจะเปลี่ยนตามนะครับเราต้องดูดีๆว่าเราอยากจะให้มันเปลี่ยนไปทางไหนนะครับแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนใจเนี่ยสมมุติเรายืนยันคำสั่งไปแล้วเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยใช้คำสั่ง turn corner นะครับมันก็จะเปลี่ยนได้อีกง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากคำสั่งต่อมาที่ผมจะสอนก็คือ unfuck นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นคำสั่งที่วิเศษมากๆใน Mesh Machine นะครับผมจะทำการ fill ไปก่อนแล้วก็อันนี้ผมลากในบางกรณีเนี่ยเวลาเราทำ bevel แบบ fillet เนี่ยมันจะมี overshoot นะครับเส้นมันจะเป็นอย่างนี้ซ้อนกันเราสามารถใช้คำสั่ง unfuck แก้ไขได้นะครับผมเลือกเส้นนี้ก่อนแล้วก็เลือกกด control นะครับให้มันได้ loop นะครับกด Y unfuck เห็นไหมครับแล้วผมก็ใช้ looking mouse นะครับเลื่อน segment มันแก้ไปจนได้
ที่เราต้องการเห็นไหมครับเราก็แก้ได้แล้วเสร็จเราก็ใช้รีฟิลทำแก้ไขเคอร์ฟมันใหม่นะครับมันก็จะสวยงามแล้วเรียบร้อยโดยคำสั่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถเล่นเพิ่มได้อีกเช่นเวลาเราเบเวลนะครับแต่อยากให้ด้านนี้เล็กกว่าด้านนี้ถ้าเบนเดอร์ปกติเนี่ยมันอาจจะลำบากหน่อยหรืออาจจะต้องใช้วิธีนี้นะครับในเบนเดอร์ปกติผมจะใช้วิธีนี้แทนผมเจาะช่องตรงกลางนะครับแล้วก็ delete face ไปแล้วก็เบเวลตรงนี้ให้ใหญ่ตรงนี้น้อยนะครับแล้วก็ bridge edge loop นะครับเสร็จทำใหม่แล้วก่อนอันนี้ต้องเล็กกว่าเดิมนะครับลบไปเลยดีกว่าแล้วก็เล็กประมาณนี้แล้วก็ bridge นะครับแล้วก็ dissolve edge 2 อันนี้ออกไปนะครับแล้วก็จะได้แล้ว bevel แตกต่างกันนะครับด้านขวาใหญ่ด้านซ้ายเล็กนะครับอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งเอาไปใช้กันได้แต่ถ้าผมใช้ Main Machine เนี่ยผมก็แค่ bevel ตรงนี้ไปก่อนเสร็จผมจะใช้คำสั่ง unfuck นะครับแค่นี้ครับได้ละเร็วกว่ากันเยอะครับอันดับต่อมาผมจะสอนคำสั่ง boolean clean up แล้วก็ offset cut นะครับโดยผมจะเอา crosshair ขึ้นมาแล้วก็ใช้ block cutter นะครับในการตัดไปตรงส่วนประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ตัดไปคร่าวๆเลยครับแล้วก็พายไปนะครับเสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถเบเวลได้เพราะว่ามันจะ overshoot เส้นมันจะมั่วไปหมดเราต้องมาใช้เปิดมานะครับคำสั่ง offset cut offset cut นี่จะเป็นคำสั่ง experimental เราต้องมาเปิดที่ preference นะครับแล้วก็ main machine แล้วก็มาที่ด้านล่างนี่นะครับ experimental กด to นะครับคำสั่งมันจะขึ้นมาเสร็จเรากด offset cut เราเลือกมาที่ smooth นะครับแล้วก็ปรับ factor เนี่ยให้ตัวเส้นเนี่ยมันพยายามมันแมทช์กับข้างในข้างนอกให้ได้มากที่สุดเสร็จแล้วมาเลือกเส้นด้านนอกนะครับกด alternate แล้วกดคลิกเอานะครับมันจะเลือกลูปคัดวงกลมนี้ให้เลยแล้วกด Y boolean clean up เลือกไซส์เนี่ยโหมดไซส์เลือกเป็น B นะครับให้เราลองเลือกดูแต่เน้นไปที่ edge loop ด้านในเนี่ยต้องเพิ่ม edge loop ได้นะครับส่วนด้านนอกเพิ่มไม่ได้ไม่เป็นไรเรามาตรงนี้แล้วก็ clean up อีกทีอย่างนี้นะครับข้างในเพิ่ม edge loop ได้นะครับโอเคเสร็จแล้วเราสามารถ resolve edge ตรงนี้ไปได้แล้วเราก็ bevel ได้แล้วนะครับนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมใส่ bevel modifier ลงไปแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมใช้ fill เพิ่มลงไปได้อีก
เราก็จะได้ขอบเนียนๆสวยๆแล้วนะครับแต่ว่าด้านข้างเนี่ยมันจะมีอาร์ติแฟกต์อย่างนี้เห็นไหมครับเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขในขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับคำสั่ง wedge เนี่ยมันจะเหมือนกับของ Blockcaster เลยแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ผมเลือก edge ใช่ไหม1อันกด Y แล้วก็ wedge นะครับมันจะมีเส้นให้เราลากนะครับเรากดลากไปก่อนแล้วเราดูอันนี้เนี่ยมันจะเป็น destructive workflow นะครับคือตัดแล้วตัดเลยเราเลือกเส้นได้อีกนะครับแล้วค่อยตัดลงไปนะครับก็ดูว่าอยากจะตัดแบบไหนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ใช้คำสั่งนี้แต่ว่าสาธิตให้ดูว่าใช้ยังไงแนะนำให้ใช้ของ Blockcaster ดีกว่ามันสะดวกกว่าแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เล่นได้หลากหลายกว่านะครับคำสั่งย่อยของ Mesh Machine ที่ผมใช้ประจำเลยเนี่ยจะมี Symmetrize นะครับที่ผมกด Alternate X เพื่อ Mirror แบบ Destructive ไปไปในแกนที่ผมต้องการอย่างเช่นผมจะ Fillet ตัวนี้นะครับผมกด Alternate X มันจะมีแกนขึ้นมาผมก็ลากไปด้านขวาหรือ Alternate X เร็วๆอย่างนี้นะครับต่อมานะครับจะเป็น Circle เนี่ยมันก็เหมือน Loop Tool เลยทำหน้าที่เหมือนกันตัดก่อนนะครับเสร็จมาเลือกเฟสที่จะทำเป็นวงกลมแล้วก็กด Y Circle นะครับมันก็จะมีคำสั่งนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยไม่ได้แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมเอาลูปทูลขึ้นมาลองทำให้ดูเห็นไหมครับคำสั่งมันจะคล้ายๆกันถ้าใครใช้ลูปทูลถนัดแล้วก็ใช้ลูปทูลได้นะครับคำสั่งถัดมาที่ผมจะสอนก็คือเป็น chamfer แล้วก็ offset นะครับผมจะเอา cross sphere ขึ้นมา1อันแล้วก็ใช้ block cutter ตัดให้เป็นช่องลงไปเสร็จแล้วผม apply modifier นะครับแล้วก็เลือก edge loop ตรงนี้นะครับกด chamfer มันก็จะ bevel ตรงขอบนี้ให้ซึ่งไอตัว area เนี่ยมันจะออกมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ boolean clean up ตัว edge loop นี้ก่อนเนี่ยเส้นมันจะไม่สวยเราก็ต้องกด boolean clean up นะครับแล้วก็ค่อย chamfer อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะได้ขอบสวยๆขึ้นมาแล้วตัว offset ก็เหมือน chamfer นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันจะ offset cut ก็คือออกมาแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง stat นะครับตัว stat เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับคำสั่ง backup นะครับซึ่งก็ตรงตัวเลยว่า stat หมายถึงกล่องเก็บของนะครับผมกด Y แล้วก็ stat อีกนะครับมันก็จะเก็บเป็นแบ็กอัพขึ้นมาแล้วซึ่งไอตัวแบ็กอัพเนี่ยมันจะไม่มีขึ้นมาใน collection นะครับแต่ว่ามันจะไปอยู่ใน Blender file นะครับอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้จะขึ้นเป็น stat ขึ้นมาตรงนี้นะครับเวลาเราจะดูนะครับให้กด view stat มันจะขึ้นมาแล้วเราสามารถลบตัวนี้ได้เนี่ยกด A กด D ก็ได้กด A ก็คือลบทุกอย่างนะครับที่เก็บอยู่ใน Object ตัวนี้ลบไปอย่างนี้นะครับผมทำการแบ็กอัพขึ้นมาอันหนึ่งก่อนเสร็จผมสามารถโอนตัวแบ็กอัพเนี่ยจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้ผมทำการลบนะครับลบตรงนี้ไปก่อนตัวนี้จะไม่มีสแตทแล้วถ้ามีสแตทเนี่ยให้สังเกตตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมาจำนวนว่ามีกี่อันอยู่ใน Object นะครับแล้วผมก็เลือก Object นี้แล้วก็กด Shift เลือก Object ที่จะโอนเข้าไปนะครับแล้วก็กด transfer stat นะครับเราก็จะได้แล้วมันก็จะโอนเข้ามาการแบ็กอัพโดยใช้คำสั่ง stat เนี่ยมันนอกเหนือจากการทำสำรองไปแล้วมันจะมีข้อดี
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะทำให้ดูผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเจาะช่องนะครับผมจะเลือก Area ประมาณนี้แล้วก็ใช้ Loop Tool เอานะครับทำการเจาะช่องเป็นวงกลมแล้วกันนะครับวงกลมเนี่ยผมเลือก Area ประมาณนี้ผมทำการเจาะช่องนะครับแล้วก็เอาติ๊ก Pattern ออกได้แล้วผมก็ลบDelete Fade ไปนะครับเวลาผมเจาะช่องไปแล้วนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือพื้นผิวความโค้งเห็นไหมครับมันจะมีอาร์ติแฟกต์เกิดขึ้นหมายความว่าพื้นผิวความโค้งเนี่ยดูดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควรจำในการปั้นโมเดล Hard Surface นะครับถ้าปั้นกับความโค้งเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีอาร์ติแฟกต์เกิดขึ้นเพราะว่าเราใช้ Loop Tool เนี่ยปรับ Topology Geometry ให้เป็นวงกลมตัวนี้เนี่ยมันก็จะเสียความโค้งของพื้นผิวไปวิธีแก้นะครับผมจะทำแบบนี้ผมเข้าไปใน Edit Mode แล้วก็ทำการเพิ่ม Quad Sphere ขึ้นมาแล้วผม Subdivision เนี่ยผมเพิ่มไปสัก6แล้วก็ผมทำการ Stretch ของ Quad Sphere ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ Delete ไปเสร็จแล้วมาดูนะครับผมเปลี่ยน Matte Cap ให้มันมีพื้นผิวเงาๆจะได้เห็นชัดนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเลือกทุกอย่างเลือกเฟซทุกอย่างแล้วกด Y Conform นี่นะครับตัว Apply หมดดูข้างล่างนะครับผมกด A ถ้าสมมุติเรา Apply ไปเนี่ยคือเรายืนยัน Modifier ไปเลยแต่ผมจะเทสให้ดูนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์แล้วดูดีๆนะครับผมปิด Modifier ตัวนี้เห็นไหมครับดูตรงแสงนี้ดีๆนะครับหรือดูข้างหน้านี้ก็ได้นะครับผมปิดไปเห็นไหมครับมันมีการ Distort เกิดขึ้นแต่ถ้าผมใช้ Conform เนี่ยเท่ากับว่าพื้นผิวตัวนี้เนี่ยมันจะกลับไปโค้งเกือบเหมือนเดิมแล้วแต่ถ้าอยากให้ดีขึ้นเราเพิ่ม Subdivision ขึ้นไปล่ากไว้ข้างบนนะครับอันนี้ก็คือพื้นผิวโค้งเนียนสวยอาจจะมีอาร์ติแฟกต์บ้างแต่ว่าดีกว่าก่อนเยอะนะครับผมปิดเห็นไหมครับดูง่ายๆนะครับดูจากเงาสะท้อนแสงนะครับพอเปิดเห็นไหมครับตัวตารางเนี่ยไม่มีอาการ distort แล้วอันนี้มี distort เสร็จแล้วเราก็แค่ apply subdivision ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ conform ตัว Stretch เนี่ยเราก็ลบไปก็ได้นะครับถ้าไม่ได้ใช้แล้วเราก็จะได้ Quad Sphere ที่เจาะช่องแล้วก็ยังรักษาความโค้งของมันอยู่ได้เอามาใช้งานต่อได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเนี้ยมันจะเหมือนกับการใช้ Shrink Wrap Modifier นะครับแต่ว่าเราใช้ Mesh Machine เนี่ยมันจะง่ายกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับใน Ngon Workflow เนี่ยเราสามารถใช้คำสั่ง Stretch กับ Normal Transfer ได้นะครับผมจะทำการ Stretch ตัว Quad Sphere ตัวนี้เอาไว้1อันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลบก่อนผมเอา Quad Sphere แล้วก็ Subdivision แค่4พอนะครับแล้วก็ Stretch มันนะครับเสร็จแล้วผมใช้ Box Cutter นะครับตัดไปได้เลยนะครับตัดแล้วผมก็ Apply Modifier นะครับแล้วก็ใช้ Offset Cut นะครับในการทำขอบตัวขอบก็พยายามให้แมทชิ่งกันแล้วก็ Boolean Clean Up ข้างในก็ Boolean Clean Up นะครับให้ได้ประมาณนี้นะครับเสร็จผมเบเวล
chamfer เข้าไปอันหนึ่งเสร็จแล้วผม fill มันนะครับไอตัวนี้เนี่ยใน Ngon workflow เนี่ยถ้าเรามองดูดีๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเมื่อเราเปลี่ยน Match Cap นะครับแล้วมาดูนะครับเห็นไหมครับเราจะเห็นว่ามันตัว normal ของพื้นผิวเนี่ยมันเพี้ยนไปนะครับมันไม่สมูทจะเห็นได้ชัดเลยนะครับการแก้ไขเนี่ยเราจะเอา normal ของ stat ที่เรา backup เอาไว้นะครับมาใช้กับตัวนี้โดยให้เราเลือกก็กด Ctrl I เพื่อ invert นะครับเลือก face รอบนอกนะครับอย่าให้ไปโดน bevel นะครับเสร็จแล้วกด Y normal transfer นะครับแล้วมันจะเลือก stat นะครับตัว stat เนี่ยเราก็กดเป็นกด เพื่อเปลี่ยนขึ้นมาตรงนี้ก็ได้แล้วก็กดคลิกเมาส์นะครับ apply หมดเนี่ยเราจะเอาออกก็ได้เพื่อเราไว้แก้ไขเพิ่มเสร็จแล้วมาดูนะครับเห็นไหมครับ normal ที่เราโยกมาจากตัว stat เนี่ยเอามาใช้กับตัวนี้พื้นผิวก็จะเนียนแล้วเรามาดูที่ normal transfer ได้นะครับเราลองปิดเห็นไหมครับก่อน apply normal transfer เป็นอย่างนี้เรา apply ลงไปพื้นผิวก็จะเรียบเนียนแล้วเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับ Ngon workflow ส่วนคำสั่ง normal อื่นๆของ Mesh Machine นะครับปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้เพราะว่าผมจะใช้ weight normal แทนอย่างเช่นเวลาเราทำงานใน Ngon workflow นะครับมันจะขึ้น artifact อย่างนี้เนี่ยคือ shading มันมีปัญหานะครับผมก็ใช้เป็นเพิ่ม weight normal เอานะครับมันก็จะเฉลี่ย normal ให้เท่ากันทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าในการใช้ weight normal เนี่ยตำแหน่งของ modifier ต้องอยู่ด้านล่าง bevel เสมอนะครับต้องอยู่ล่างสุดเลยนะครับถ้าสมมติผมเอาไว้บนเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับต้องมาไว้ด้านล่างนะครับแบบนี้แต่ถ้าผมจะใช้ของ Mesh Machine เนี่ยผมก็จะมีอยู่2คำสั่งคือ flatten ใช้สำหรับพวกเฟสที่เป็นพื้นผิวเรียบนะครับส่วน straighten เนี่ยจะใช้กับพวกขอบที่มีความโค้งแทนนะครับแต่เอาง่ายๆคือใส่เวท normal ไปเนี่ยจบงานดีกว่านะครับอันดับถัดมาจะเป็นคำสั่ง select ของ Mesh Machine นะครับ select คือจะมีด้วยกันทั้งหมด3แบบนะครับ L select S select แล้วก็ V select นะครับ L select คือ loop select นะครับเราสามารถใช้คีย์ลัดคือปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากด alternate แล้วก็คลิกเลยเนี่ยloop มันจะวิ่งไปอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติผมกด Edge เลือก Edge ตัวหนึ่งแล้วก็กด alternate แล้วก็คลิกอีกรอบนะครับ loop มันจะวิ่งมาอย่างนี้ซึ่งมันสมเหตุผลกว่านะครับหรือว่าเราสามารถกดใช้คำสั่งเลือกเส้นก่อนนะครับแล้วก็ L select มันก็จะเลือกให้นะครับต่อมา S select ก็คือเลือก sharp edge นะครับเราต้องเลือก sharp edge ตัวหนึ่งก่อนแล้วก็ S มันก็จะเลือก sharp edge ตาม loop ที่มันวิ่งให้นะครับเลือกตรงนี้แล้วก็ sharp edge ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับคำสั่ง V select นะครับมันจะเป็นการเลือก vertex group ซึ่งผมจะกด Y เอาปลั๊กของ Mesh Machine เนี่ยคล้ายๆกับ KitOp นะครับมาทำการรวมเข้ากับ Photosphere ตัวนี้นะครับกดเข้าไปเซตเวลาเรารวมไปแล้วเนี่ยมันจะสร้าง vertex group ให้อัตโนมัตินะครับขอบรอบๆนี้นะครับเวลาเราจะเลือกขอบตัวนี้เนี่ยเรากด Y select V select นะครับ
อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกตรงไหนนะครับหรือเราจะกด S เพื่อเลือกแล้วก็เลือก Looking Mouse แล้วก็เลือก2อันพร้อมกันแล้วกดเมาส์ซ้ายนะครับมันก็จะเลือก Vertex Group ทั้ง2ตัวให้แล้วก็ใช้ Normal Transfer นะครับในการแก้ไขพื้นผิวให้สมูทเหมือนเดิมนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการใช้งาน Mesh Machine สำหรับมือใหม่นะครับซึ่งทุกคนสามารถนำเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้นะครับโอเคครับบทเรียนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ